เสี่ยวหลานได้หยิบช้อนขึ้นมาพร้อมกับตักแล้วกินซุปไก่อย่างอร่อยกลิ่นหอมมากเลยท่านพี่เสี่ยวชิงหนานแน่นอนอยู่แล้วเจ้าเด็กน้อยข้าอุตส่าห์ตั้งใจทำไว้สำหรับเจ้าเลยนะถ้าเจ้าอยากชิมอีกแล้วก็มาหาข้าได้ที่เมืองหลวงซานตงได้ตลอดเวลาเลยนะเสี่ยวหลานข้าจะไปหาท่านอย่างแน่นอนหลังจากที่เสี่ยวหลานได้รับประทานเสร็จแล้วเสี่ยวชิงหนานก็เก็บถ้วยซุปไปล้างนี่เจ้าเด็กน้อยอย่าลืมไปอาบน้ำก่อนด้วยละเสี่ยวหลานงั้นข้าขอไปก่อนนะท่านพี่พร้อมกับเดินไปห้องน้ำถอดชุดอาบน้ำให้เรียบร้อยคิดในใจเพื่อสบายตัวจังแต่ว่าเรื่องที่ห้องประชุมเมื่อตอนนั้นนี้ข้ารู้สึกเหมือนว่าข้าจะโดนเอาเปรียบตลอดจังเหมือนกับตอนที่ทำสงครามเมื่อ